วัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันทางช่องชมพู่แฮนดี้คลับช่องสำหรับคนรักงานถักโครเชต์นะคะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาถักกระเป๋าใส่มือถือถักด้วยวิธีที่ง่ายๆคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ฝึกถักนะคะโดยกระเป๋าใบนี้จะมีไซส์ขนาด10 คูณ 20 เซนติเมตรอุปกรณ์วันนี้จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด 2.0 มิลลิเมตรถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5 นะคะเพื่อนๆสามารถปรับไปใช้กับไหมชนิดอื่นๆได้ตามที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะคะวิธีการถักเราก็ถักตามคลิปนี้ได้เลยนะคะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นมา33โซ่ค่ะ
กันได้นะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้แม่แต่ด้วยนะคะและฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ